ทอดไข่หมดอย่างกระเทียมด้วยแล้วทอดไข่หมด เอาคนคือออกมาเบิ่งมีบัตรอะไรเนี่ย พูดอะไรนี่เขาไม่ให้ออดหรอก ไม่บอกมึงไปผัวใครไม่กินย่ายของค้าคอย เอาอันนี้ คือเบียนย่ายไงอะไรสดคือเบียนย่าย ย่ายแล้วนางไก่ เย็บมากไง ไปแหงล่ำเขาแหงขวานกูล่ำเหมือนกัน ได้ยินอยู่ฟังอยู่ร่างกับร่างกระจาบุกก่อนอะไร ซ้ำยังไงซ้ำใหญ่เบื่อปางเรื่องวันนั้นเดี๋ยวพี่นอดซื้อมันตามันก็ขาดเนี่ยแล้วเจียบเมื่อนี่ก็ยังซื้อไปอีกอยู่เดียว จะตีเด็ดป้นป่าไว้บ่นี่หรือลาบป่า ลาดตานี่ครับลาดตะตอง มันขึ้นเนี่ยกระลาบไก่มันเนี่ยกระลาบป่า เรียนได้บันที่หมูราศีอันนี้ราศีอันย่างหมูย่างแล้วก้อยใส่อัน ไม่ใช่เพิ่งผ้าอันยกกล่องลงไปผ้าทอดไข่กัน เอาเป็นบ้า ทอดไข่นะครับทอดไข่ใส่อย่างก็คือไข่มดแดงมาสั่งแม่ครัวไปพาเอาแสงทองจัดให้ผู้บ้านฟินแลนด์อันนี้บ่ขึ้นในมีบันไดอันนี้มุนกว่าอยู่ ร้อนมากเลย สวัสดีฟานเดี๋ยวพี่น้องว่ากินแบบเศร้าอยู่แล้ว เอา ลูกเขาเนี่ยเย็นล้วน ก็จะเรียกใส่ไก่มาเด็ด แต่ยังว่าอยู่ที่อีกอย่างนี้เศร้าเราใส่หลักกี่เขาเลยพูดเยี่ยมบ่เรียบร้อยให้เศร้าว่าคือ กลัวไก่ใส่ไก่มาเด็ดมันกลัวแล้วลืมใส่ไก่มาเด็ดห้าขวบเอ้ยเอาขึ้นเป็นตะเข้ม เบิ่งเอาพี่น้องแช่ข้าวเห็นบ้างสูตรเด้อจะได้กินเสียบๆตำมุ่งไม่ได้กิน ไปจำให้เราไป แต่เห็นว่าเขาได้กินเค็มอยู่ไม่ได้ถือเลยกินเค็มอยู่ดิเค็มตาเจ๋งเลยเค็มดีๆเถอะ พี่น้องมันมาขอเฮ็ดเข้ม เธอเก่งอันนี้ล่ะซื้อเอาชิมดูมัน เข้มไปดิ เข้มอีหลียังมาเข้มแบบกินอะไรนั่นแหละ ขัวไข่ใส่ปลาแดกไปเลยจะได้ถูกใจว่าสั่นรอบสองอย่าขามขึ้นเด้อ ขัวไข่สองรอบพี่น้องตัวที่ตวนสัตว์หิวเขามาค่าขัวไข่เกี้ยมมันสูง
นี่ถึงตายที่ดันดีมันตายที่ เพราะว่าคอยไปอันขานไฟ แค่โมบันพอดีป่ะปลาแก้วว่าเทน้ำใส่ เยอะๆปลาแก้วบอกเขารอดอันแอบใส่ปลาร้าบ้างนะใส่ปลาร้า ใส่ที่เป็นยัง ถ้าเราไปใส่เหมือน ไข่ตัวนั้นอยู่นี่ถูกกลับ แต่มันมีอันไข่มาแดงเนาะ นั่นเป็นเนาะ กับความฝ่าวเนาะสูความฝ่าวกับว่าหิวกับฝ่าวกับเฮ็ดแบบในเอ็มวีนเด็กบีน้ำปลาใส่หลายๆอันผสมบูรณ์แบบ เราเลยเป็นแบบกินแล้วมันกินก็รสอ่อนจังหวะนึงเบิ่งแล้วไอ้เอาของปลอมง่ายๆมันของแท้น้ำตาลนี่น่ะน้ำตาลแดง น่าเขียนบ้านจักมาเฮียนกูบอกกินสุรสหลายเด้อ คุณจ้ารู้ได้กินเป็นของแล้วนี่ ส้มตำเอา ตัวนี้ ประธาน ตำมะฮุ่งพี่น้อง ประธาน ยั่วอ่ะ ประธานน่าเขียนบ้านต้มเย็นได้บ้านสิเป็นนางตัวกูนางตัวอีนี่เอาหล่นแล้วเยอะพอซ้อมอันนี้ก็ได้บ่เคยเบิ่งเทียบก็ไปกินในอย่างนั้น ก็ยังย่าเดี๋ยวนี้เขาไล่สดได้เดี๋ยวนี้ เอาเหมือนดูเขาเหมือนนี่ เขาหลับทั้งเดี๋ยวอันเขาเหม็นกัน ทายก็เลย ต้องใบเตยซาอุดรเรื่องงานติดต่อได้แล้วนะครับพี่แจ๊โอเคครับเดี๋ยวพี่ติดต่อไปนะครับทายก็ไปถึงทุกคนเลยก็จะหลังเลย ไม่เป็นไร ทายก็จะหลังไปเลย ก็ได้ ยังไปห้าม มันมีส้มตำก่อนดีกว่า อยากบ้างอยากนั่งทายไปห้ามอยากเหมือนจะคนจะรับราคาไปประชุม จะทายกับใครบ้าง กับคนเดียวก็ใช่ไม่เบื่อเลยไปร่ำเนี่ยเพื่อไป จะ ร่ ทำตีเลยยัง ำมันยังไงบ้าง ใช่ มันยังไงเลย มันยังไงเหรอดังใหญ่แล้วห้องยังดังใหญ่แล้ว ตำเมียงค่ะ เนี่ยมาเด้อมาคือเด่นเนี่ยค่ะครับบ่ นมดีหน้าเนี่ยจะเอาร ร ส สชาติไหนมันอยู่นี่ก็มีเด่นดีนะ โอ้ยน้องนี่กระเป๋านี่น่าจะย่อออกมา โมแมนนุ่มดีนะ นั่นน่ะน้องนี่น่ะ ดีนะงาดำ ไว้ง่ายดำ ดำนี่บ่ดำแต่ว่ามันกระเป๋าน่ะมันเป็นกระเป๋าเลยนะแค่ว งาดำเลย ไปนั่งไง ตามรสใช่ไหม ต้องเอา3 รสใช่ไหมหรือยังไง รู้ยอ เอารสไหนก็ได้ แน่น นี่มันไม่3 โล 3 รสใช่ไหม เอารถนี่ จมูกข้าวญี่ปุ่น ถ้าเอามาดำไม่หลวงเอามาเป็นกระเป๋าตู้เย็นตรงนี้ ยังหนัง จมูกข้าวญี่ปุ่น เนาะต้องเสียงอย่างวะ ยังหนัง ทำอย่างนั้นนะพี่น้องต้องไป ซ้ำนี่แหละพี่น้องแซ่บบอง รับสองอะไรอยู่ อันนี้ ลองอะไรอยู่นะว่าเข้มขัดข้าวเหนียวเขาถ้าแกงฉัน แก้ว หัวไข่ เอาคลิปลงที่หลังหน้าที่ขั้วไข่
เด้อค่ะบ๊ายบาย